มีเวลาว่างอยู่ที่ปองแค่นี้ก็ว่างกันนะเห็นเวลาที่คิดถึงผมแล้วผมจะกลับมาทุกครั้งเลย เอาว่าดีไหม ถ้าอย่างนั้นปองก็เขียนเวลาที่คิดถึงผมแล้วผมจะกลับมาทุกคำเลย เคยเล่าที่ฟังได้เล่าอะไรให้หวานเขาไหม หายเต็มแล้วหรอ ถ้างั้นพี่ขอถามอะไรไว้ตรงๆได้ไหมที่ผ่านมาสถานะเรามันเป็นไปไม่ได้แต่เรื่องนี้พี่คุยเลยแล้ววายเองก็เสียใจแล้วใช่ไหม ปองก็เขียนเวลาที่คิดถึงผมแล้วผมจะกลับมาทุกคำเลย ก็เรื่องความรู้สึกของพี่ ปองก็เขียนเวลาที่คิดถึงผมแล้วผมจะกลับมาทุกคำเลย